วันคริสต์มาสแบบนี้คงไม่มีใครโดดเด่นไปกว่าชายแก่ใจดีที่สวมชุดสีแดงหนวดเคราสีขาวโพลนผู้มอบความสุขให้กับเด็กๆทั่วโลกซานตาคลอสนั่นเองเราทุกคนรู้จักภาพลักษณ์ของเขาแต่ว่าเคยสงสัยกันไหมคะว่าซานตาคลอสมีที่มาจากไหนทำไมต้องขี่เลื่อนทำไมต้องใช้กวางเรนเดียร์แล้วทำไมต้องเลือกเข้าบ้านทางปล่องไฟด้วยล่ะมันลำบากจะตายเดี๋ยวเราจะมาคลี่คลายปริศนาทั้งหมดนี้กันค่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยต้นกำเนิดที่แท้จริงของซานตาคลอสไม่ได้มาจากโรงงานของเล่นในขั้วโลกเหนือนะคะแต่มาจากเรื่องราวของชายผู้มีชีวิตอยู่จริงเมื่อราวๆเกือบ 2,000 ปีที่แล้วในดินแดนอันห่างไกลชายผู้นั้นก็คือนักบุญนิโคลัสแห่งไมราซึ่งถือกำเนิดขึ้นราวๆคศ280ในเมืองปาตาราของลิเซียซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศตุรกีค่ะนิโคลัสเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยและมีศรัทธาในคริสตศาสนาอย่างแรงกล้าแต่แล้วชีวิตวัยหนุ่มของเขาก็พลิกผันเมื่อต้องสูญเสียพ่อแม่ไปอย่างกระทันหันด้วยโรคระบาดแต่แทนที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายจากกองมรดกมหาศาลนิโคลัสกลับเลือกเส้นทางแห่งความเมตตาเขาเชื่อมั่นในการทำตามคำสอนของพระเยซูที่ให้ขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดและแบ่งปันให้กับคนยากจนนี่จึงเป็นก้าวแรกค่ะที่ทำให้เขากลายเป็นผู้ให้ของขวัญในตำนานด้วยความเมตตาและศรัทธาอันแรงกล้าทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นบิชอปแห่งเมืองไมราตั้งแต่วัยหนุ่มตำแหน่งทางศาสนาไม่ได้ทำให้เขานั่งอยู่ในหอคอยงาช้างค่ะแต่ทำให้เขามีอำนาจและอิทธิพลในการช่วยเหลือประชาชนได้มากขึ้นนักบุญนิโคลัสเป็นที่รักของผู้คนอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆและบรรดาคนเดินเรือซึ่งทำให้ท่านเป็นที่รู้จักในฐานะนักบุญอุปถัมภ์ของคนเหล่านี้เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดและเป็นหัวใจสำคัญของตำนานซานตาคลอสก็คือการช่วยเหลือครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นครอบครัวหนึ่งพ่อของครอบครัวนี้เคยมีฐานะดีแต่ว่าต้องหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็มีลูกสาวที่ถึงวัยออกเรือน3 คนอยู่ด้วยในยุคนั้นลูกสาวจำเป็นต้องมีสินสอดเพื่อให้สามารถแต่งงานกับชายที่ดีได้ถ้าหากว่าไม่มีสินสอดพวกเธอก็อาจจะต้องตกอยู่ในสภาพที่น่าเศร้าก็คือถูกขายเป็นทาสหรือว่าตกไปเป็นโสเภณีเมื่อได้ยินถึงเรื่องราวอันน่าเวทนาเหล่านี้นักบุญนิโคลัสก็ไม่ได้ต้องการให้การช่วยเหลือของเขาเป็นที่เปิดเผยค่ะเพราะว่าเขาต้องการรักษาศักดิ์ศรีของครอบครัวนี้ไว้ในคืนแรกเขาจึงได้แอบไปที่บ้านของครอบครัวนี้แล้วก็โยนถุงเหรียญทองหนักอึ้งลงไปในหน้าต่างที่เปิดอยู่เหรียญทองถุงนี้เป็นเงินที่มากพอสำหรับสินสอดของลูกสาวคนแรกในคืนที่2นิโคลัสก็ได้ทำแบบเดียวกันและในคืนที่3พ่อของพวกเขาก็ตัดสินใจซุ่มดูว่าใครคือผู้มีเมตตาผู้นี้เมื่อนิโคลัสมาถึงและโยนถุงเหรียญทองถุงสุดท้ายเข้าไปพ่อของลูกสาวทั้ง3ก็รีบวิ่งออกไปและจำได้ว่าชายผู้นั้นก็คือท่านบิชอปนั่นเองตำนานกล่าวว่าบางครั้งเหรียญทองก็ตกลงไปในถุงเท้าหรือว่ารองเท้าที่แขวนไว้ใกล้เตาผิงเพื่อตากให้แห้งและนี่ค่ะคือต้นกำเนิดที่ชัดเจนของธรรมเนียมการแขวนถุงเท้าและรอของขวัญในคืนคริสต์มาสค่ะนอกเหนือจากความเมตตาแล้วท่านยังมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่คริสตศาสนาถูกกดขี่อย่างรุนแรงภายใต้อำนาจของจักรพรรดิไดโอคลิเซียนนักบุญนิโคลัสถูกจับกุมและถูกคุมขังอยู่หลายปีจนกระทั่งจักรพรรดิคอนสแตนตินขึ้นครองราชย์จึงได้รับการปล่อยตัวหลังวันมรณกรรมของท่านในวันที่6 ธันวาคมคศ343เรื่องราวความดีของท่านก็ได้แพร่กระจายไปทั่วยุโรปอย่างรวดเร็วในยุโรปหลายประเทศก็ยังคงเฉลิมฉลองวันนักบุญนิโคลัสในวันที่6 ธันวาคมซึ่งเป็นการรำลึกถึงวันที่ท่านเสียชีวิตโดยเฉพาะในประเทศเนเธอร์แลนด์ผู้คนเรียกท่านว่าซินเตอร์คลาสซึ่งชื่อซินเตอร์คลาสในภาษาดัตช์นั้นมาจากชื่อของนักบุญนิโคลัสโดยตรงไม่ได้เป็นคำแปลที่แตกต่างออกไปเลยแต่ว่าเป็นผลมาจากการที่ภาษามีการกลืนเสียงและย่อคำเมื่อเวลาผ่านไปคำว่าซินต์มาจากคำว่าเซนต์ที่แปลว่านักบุญในภาษาดัตช์คำเต็มก็คือซินต์ค่ะคลาสมาจากชื่อนิโคลัสซึ่งเป็นชื่อที่ถูกย่อให้สั้นลงเพื่อความสะดวกในการเรียกเช่นเดียวกับการย่อชื่อวิลเลียมเป็นบิลหรือว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นเอ็ดนั่นเองเมื่อนำมารวมกันชื่อเต็มดั้งเดิมในภาษาดัตช์ก็คือซินต์นิโคลัสเมื่อผู้อพยพชาวดัตช์นำธรรมเนียมนี้ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังนิวยอร์กในอเมริกาชื่อซินเตอร์คลาสก็ถูกปรับให้เข้ากับลิ้นของคนอังกฤษจนกลายมาเป็นซานตาคลอสที่เรารู้จักกันในที่สุดค่ะและนั่นก็เป็นจุดเชื่อมโยงให้เกิดการวิวัฒนาการไปสู่ซานตาคลอสในยุคถัดไปค่ะแม้ว่าแนวคิดของนักบุญนิโคลัสในฐานะผู้มอบของขวัญจะแพร่หลายในอเมริกาตั้งแต่ศตวรรษที่17แต่ว่าภาพลักษณ์ของเขาในตอนนั้นมันยังไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะสิบางครั้งเขาถูกวาดให้เป็นชายแก่ตัวพร้อมสวมหมวก3 เหลี่ยมและดูคล้ายกับนักบวชยุคกลางมากกว่าชายที่สนุกสนาน
ภาพลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไปตามกลุ่มผู้อพยพที่แตกต่างกันจนกระทั่งมีการตีพิมพ์ผลงานสำคัญ3ชิ้นในช่วงศตวรรษที่19ที่ได้หล่อหลอมให้เกิดซานตาคลอสสมัยใหม่ขึ้นมาค่ะจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในปีคศ1823ด้วยการตีพิมพ์บทกวีที่ชื่อว่า A Visit from St. Nicholas หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่อว่า 'Twas the Night Before Christmas บทกวีนี้มักถูกยกเครดิตให้กับ Clement Clarke Moore ศาสตราจารย์ด้านภาษาฮีบรูและกรีกผู้ซึ่งเขียนบทกวีนี้เป็นของขวัญสำหรับลูกๆของเขาเองบทกวีนี้ได้นำเสนอภาพลักษณ์ที่สดใหม่ของเซนเนกเขาไม่ใช่ชายสูงสักอีกต่อไปแต่เป็นคนแคระผู้ร่าเริงและใจดีทำนองเอลฟ์นั่นเองมีแก้มที่แดงก่ำมีพุงกลมๆที่สั่นคลอนเหมือนเยลลี่เมื่อเขาหัวเราะและที่สำคัญที่สุดก็คือบทกวีนี้เป็นครั้งแรกที่เชื่อมโยงซานตาคลอสเข้ากับเลื่อนขนาดเล็กและกวางเรนเดียร์8ตัวที่มีชื่อเรียกเฉพาะตัวอย่างชัดเจนทำให้ตำนานของเขาจากผู้เดินเท้ากลายเป็นผู้เหาะเหินในท้องฟ้านั่นเองในเวลาต่อมาผู้ที่นำภาพลักษณ์ที่สร้างสรรค์โดยมัวมาทำให้เป็นรูปธรรมและแพร่หลายไปทั่วโลกก็คือโทมัสนัสต์นักวาดภาพประกอบและนักวาดการ์ตูนล้อเลียนทางการเมืองชื่อดังชาวเยอรมันอเมริกันตั้งแต่ในช่วงปี 1860 เป็นต้นมานัสต์ได้วาดซานตาคลอสลงในนิตยสาร Harper's Weekly เป็นเวลาหลายสิบปีเขาได้มอบรายละเอียดที่สำคัญให้กับซานตาคลอสที่เรารู้จักเขาวาดให้ซานตาคลอสสวมชุดสีแดงที่มีขอบขนสัตว์สีขาวและให้ซานตาคลอสเป็นชายที่อ้วนท้วนสมบูรณ์มีเคราหนาและมีหน้าตาที่ดูเป็นมิตรอย่างแท้จริงนอกจากนี้นัสยังเป็นผู้ที่ริเริ่มแนวคิดที่ว่าซานตาคลอสอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือและมีเวิร์กช็อปที่เต็มไปด้วยเอลฟ์ผู้ช่วยอีกด้วยนี่คือการรวบรวมองค์ประกอบสำคัญทั้งหมดของตำนานให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะและในที่สุดภาพลักษณ์ของซานตาคลอสก็ได้ถูกตอกย้ำให้เป็นมาตรฐานสากลในช่วงทศวรรษที่ 1930 โดยศิลปินที่ชื่อว่า Harold Sundblom ที่ได้รับมอบหมายให้วาดภาพโฆษณาเทศกาลคริสต์มาสให้กับบริษัทโคคาโคล่า Sundblom ได้รับแรงบันดาลใจจากบทกวีของมัวแต่เขาได้วาดซานตาคลอสให้มีความสูงใหญ่และเป็นมนุษย์มากขึ้นแทนที่จะเป็นผู้จิ๋วภาพวาดของซันบลัมซึ่งเน้นชุดสีแดงสดที่ตัดกับสีขาวอย่างชัดเจนได้รับความนิยมอย่างล้นหลามและถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกเป็นเวลาหลายสิบปีผ่านโฆษณาคริสต์มาสของโคคาโคล่าแม้ว่าโคคาโคล่าจะไม่ได้เป็นผู้คิดค้นซานตาคลอสชุดแดงแต่พวกเขาก็เป็นผู้ที่ทำให้ภาพลักษณ์นี้ฝังแน่นและกลายเป็นภาพจำหลักของซานตาคลอสที่เราเห็นในทุกมุมโลกมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าพาหนะที่ขาดไม่ได้ของซานตาคลอสคืออะไรและทำไมเขาจึงเลือกใช้ยานพาหนะแบบดั้งเดิมในการเดินทางรอบโลกในค่ำคืนเดียวการเดินทางที่ครอบคลุมทุกมุมโลกภายในไม่กี่ชั่วโมงจำเป็นต้องใช้ยานพาหนะที่ทั้งรวดเร็วทนทานและสามารถปฏิบัติการได้ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นที่สุดคำตอบก็คือเลื่อนที่ลากโดยกวางเรนเดียร์นั่นเองในดินแดนที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะเลื่อนคือวิธีการเดินทางที่มีประสิทธิภาพสูงสุดและรวดเร็วกว่ารถหล่อเลื่อนทั่วไปเพราะว่ามันอาศัยเพียงแรงเสียดทานที่น้อยมากบนพื้นน้ำแข็งและหิมะทำให้สามารถลากน้ำหนักได้มากกว่าโดยใช้กำลังน้อยกว่าค่ะแต่สำหรับซานตาคลอสเลื่อนของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าเลื่อนนี้ต้องบรรจุของขวัญจำนวนมหาศาลสำหรับเด็กทุกคนบนโลกซึ่งเป็นน้ำหนักที่แทบจะคำนวณไม่ได้เลยเลื่อนของซานตาคลอสจึงไม่ใช่แค่พาหนะแต่ว่าเป็นวัสดุที่มีมนต์ขลังซึ่งได้รับพลังพิเศษจากกวางเรนเดียร์ทำให้สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ท้าทายกฎฟิสิกส์ทั้งหมดเพื่อปฏิบัติภารกิจมอบความสุขให้สำเร็จค่ะกวางเรนเดียร์หรือที่ในอเมริกาเหนือรู้จักกันในชื่อแคริบูคือกวางสายพันธุ์เดียวที่มีการเลี้ยงไว้เพื่อใช้งานอย่างกว้างขวางพวกมันคือทางเลือกที่เหมาะเจาะในการลากเลื่อนในสภาพอากาศของขั้วโลกเหนือเพราะว่าพวกมันมีลักษณะทางกายภาพที่เอื้อต่อการเดินทางอันหนักหน่วงในคืนคริสต์มาสหนึ่งเลยก็คือเท้าที่กว้างใหญ่เท้าของพวกมันนะคะทำหน้าที่เหมือนกับรองเท้าลุยหิมะตามธรรมชาติซึ่งช่วยกระจายน้ำหนักและป้องกันไม่ให้จมลงในหิมะสองก็คือขนที่หนาแน่นขนของพวกมันทั้งหนาและกลวงซึ่งช่วยกักเก็บอากาศและเป็นฉนวนกันความเย็นได้อย่างดีเยี่ยมและสุดท้ายก็คือเขาที่น่าทึ่งกวางเรนเดียร์ทั้งตัวผู้และตัวเมียสามารถมีเขาได้นะคะต่างจากกวางสายพันธุ์อื่นๆและงานวิจัยใหม่ก็ระบุว่ากวางที่ลากเลื่อนของซานตาคลอสนั้นควรเป็นกวางเรนเดียร์ตัวเมียเพราะว่ากวางตัวผู้มักจะสลัดเขาทิ้งไปในช่วงก่อนคริสต์มาสแต่ว่าตัวเมียจะยังคงมีเขาไว้จนถึงฤดูใบไม้ผลิค่ะ
การรวมทีมของกวางเรนเดียร์8ตัวนั้นเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในบทกวีในปี 1823 ของเคลเมนต์ คลาร์กมัวร์ซึ่งชื่อของพวกมันก็เน้นไปที่การเคลื่อนไหวความรวดเร็วและความสนุกสนานซึ่งได้แก่ Dasher ผู้ที่ทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว Dancer ผู้ที่เคลื่อนไหวอย่างสง่างาม Prancer ผู้ที่กระโดดโลดเต้นอย่างคึกคัก Vixen อาจหมายถึงความรวดเร็วหรือว่าผู้หญิงที่มีพลัง Comet หมายถึงดาวหางสื่อถึงความเร็วเหนือธรรมชาติ Cupid สื่อถึงความรักและความสุข Donner หรือชื่อเดิมก็คือ Dunder ซึ่งในภาษาดัตช์แปลว่าฟ้าร้องและ Blitzen ซึ่งชื่อเดิมก็คือ Bliksem ในภาษาดัตช์แปลว่าฟ้าผ่าและแน่นอนว่าทีมนี้จะขาดหัวหน้าทีมผู้มีชื่อเสียงไปไม่ได้นั่นก็คือรูดอล์ฟแต่ว่ารูดอล์ฟไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานแรกเริ่มชื่อของเขาถูกสร้างขึ้นในปี 1939 โดยโรเบิร์ต แอลเมย์นักเขียนคำโฆษณาที่ทำงานให้กับห้างสรรพสินค้ามอน g ก m ม r y Ward โดยเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือส่งเสริมการขายช่วงคริสต์มาสค่ะเรื่องราวของรูดอล์ฟนั้นเป็นเรื่องราวของการเอาชนะอุปสรรคในคืนคริสต์มาสอีฟที่มีหมอกหนาทึบจนซานตาคลอสเกือบไม่สามารถส่งของขวัญได้ซานตาคลอสนะคะได้สังเกตเห็นจมูกสีแดงที่ส่องแสงได้ของรูดอล์ฟจึงตัดสินใจให้รูดอล์ฟเป็นผู้นำทีมเพื่อส่องนำทางผ่านพายุและหมอกควันทำให้ภารกิจคริสต์มาสประสบความสำเร็จและรูดอล์ฟก็ได้กลายเป็นตัวแทนของผู้ที่ถูกมองข้ามแต่กลับมีคุณค่ามหาศาลและได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทันสมัยที่สุดของตำนานคริสต์มาสไปค่ะจากชายผู้สูงศักดิ์ในศตวรรษที่ 4 กลายมาเป็นพ่อมดผู้วิเศษขี่เลื่อนเหาะเหินในศตวรรษที่ 19ซานตาคลอสได้เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปก็คือจิตวิญญาณการให้ค่ะซานตาคลอสไม่ใช่แค่เรื่องของขวัญแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังความเมตตาและการเชื่อในสิ่งมหัศจรรย์แม้ว่าเราจะเติบโตขึ้นแต่ตำนานนี้ก็สอนให้เราเป็นผู้ให้และรักษาความเชื่อดีๆไว้ในใจเสมอค่ะหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และก็สนุกสนานไปกับการเดินทางหาความลับของซานตาคลอสนะคะคริสต์มาสนี้ก็อย่าลืมเขียนจดหมายถึงซานตาคลอสนะคะและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเตรียมคุกกี้และนมไว้ให้เขาด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูแล้วก็ติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Merry Christmas ค่ะ